ณก้นเบืองมหาสมุทรอันแสนวิบวับมีเมืองใต้น้ำชื่อปะการังประกายที่เต็มไปด้วยปลาหลากสีและปะการังเต้นระบำปลาปุ๋ยเมฆตัวจิ๋วแสนซนชอบแหวกว่ายสำรวจไปทั่ววันหนึ่งเขาว่ายไปเจอสวนปะการังลับที่เคยเรื่องแสงแต่ตอนนี้มันหม่นหมองไปหมดเลยปลาปุ๋ยเมฆเศร้าเขาว่ายไปหาปู่เต่าทะเลผู้รอบรู้ปู่เต่ายิ้มพลางบอกว่าปะการังจะเปล่งแสงได้อีกครั้งถ้ามีใครส่งเสียงเพลงแห่งความสุขปลาปุ๋ยเมฆคิดหนักเขาเริ่มฮัมเพลงที่สดใสที่สุดเท่าที่เขารู้เมโลดี้แสนร่าเริงค่อยๆแผ่ไปรอบๆแล้วอู้หูปะการังก็เริ่มเปล่งประกายระยิบระยับสวยงามกว่าเดิมสีสันสดใสพุ่งกระจายไป